สวัสดีค่ะกี้ D2P นะคะหนึ่งในโค้ชสอนการตลาดทีมออนไลน์อันดับหนึ่งของ Payor นะคะชื่อทีมเรามีชื่อว่า D2P Double Power Team Double Power Payor นะคะวันนี้จะมาคุยเรื่อง Payor ให้ฟัง Payor คืออะไร Payor คือเทคโนโลยีสร้างเงินที่กำลังมาแรงในขณะนี้ค่ะหลังจากที่เคยมีข่าวไปแล้วว่าเราผิดกฎหมายเราจริงไม่มีการจดทะเบียนจริงๆแล้วเราได้จดทะเบียนแล้วนะคะเพียงแต่ว่ามันผิดประเภทเท่านั้นเองวันนี้เราได้ทำการแก้ไขแล้วคุณฟิล์มผู้เป็นประธานบริษัทเขาได้น้อมรับคำแนะนำของทปท.ได้รับการแก้ไขก็เดี๋ยวดูติดตามตอนต่อไปนะคะว่าแก้ไขแล้วจะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตัวนี้มันมาตอบรับนโยบาย 4.0 ของรัฐบาลชุดนี้แน่นอนค่ะเพราะว่าอะไรจะเป็นสังคมไร้เงินสดเรามาพูดถึงเรื่องสังคมไร้เงินสดตอนนี้ที่กำลังเป็นเทรนด์อนาคตที่เขากำลังหยิบมาเล่นกันนะตอนนี้นะคะคือมีอะไรบ้างก็ไปทานข้าวไปใช้จ่ายไปทำอะไรก็แล้วแต่ธุรกรรมทางการเงินหรืออะไรหลายๆอย่างเราสามารถใช้มือถือเราแทนกระเป๋าเงินได้เลยอย่างเงี้ยค่ะต่อไปเราก็ไม่ต้องพกเงินสดเยอะๆไปไหนก็ไม่ต้องอันตรายว่าเราต้องพกเงินสดไปนู่นไปนี่เราใช้จ่ายด้วยแอปตัวเดียวจบค่ะแล้วแต่ว่าวันนี้ในส่วนของเรื่องแผนการตลาดตอนนี้เราได้แก้ไขใช้แผนการตลาดเดิมที่เคยจดถูกต้องตามสคบ.เรียบร้อย Payor เรามีการจดสคบ.ไว้แล้วนะคะถูกต้อง 100% ค่ะไม่ต้องกลัวว่าตรวจสอบไม่ได้ผิดกฎหมาย Payor ของเราแผนการตลาดถูกต้องสามารถเช็คได้ที่สคบ.เลยนะคะข้อดียังไงตัวใหม่สมัครสมาชิกเริ่มต้นแค่เพียง350 บาทเป็นค่าสมัครสมาชิก150 บาทตลอดชีพแล้วก็ประกันอุบัติเหตุกรณีเสียชีวิตต่อปีละ 200,000 นะคะปีละ 100,000 ค่ะค่าสมัครเพียง200 บาทสำหรับประกันอุบัติเหตุนะคะมีอายุ1 ปีก็คือเราจะต้องต่อทุกปีคือต่อเฉพาะค่าประกันอุบัติเหตุค่ะปีละ200ค่าอย่างอื่นไม่มีแล้วนะคะคุ้มมากเลยแล้วถ้าเราจะทำธุรกิจเริ่มต้นที่เราสมัครแพ็กเกจบอนสตาร์ซื้อของ300 PV ก็สามารถขึ้นเป็นบอนสตาร์สามารถทำธุรกิจเงินล้านได้ง่ายๆแรกๆเราอาจจะรู้สึกว่ามันยากสักนิดนึงแต่ต่อไปคือถ้าเรามีทีมงานมีใช้ดีบอกต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็โอกาสเราก็มีโตขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็มีทีมงานออนไลน์ทีมงานออฟไลน์เรามีระบบช่วยรองรับที่พร้อมจะช่วยทุกคนในทีมให้เราโตไปพร้อมๆกันนะคะตอนนี้วันที่24 มีนาคม 2560แอปเราได้เปิดทำการอีกรอบนะคะคือสามารถสมัครสมาชิกได้สินค้ามีให้เลือกเป็นหลายตัวมีทั้งอาหารบำรุงสมองกาแฟลดน้ำหนักแล้วก็อาหารเสริมช่วยดูแลเรื่องสุขภาพหุ่นแล้วก็เป็นตัวไวท์สตรอเบอรี่ช่วยในเรื่องความขาวของผิวนะคะคือสินค้าเรามีหลากหลายแต่ณตอนนี้คือทุกอย่างเราจะต้องทำให้ถูกกฎหมายเป็นบริษัทนำร่องที่ว่าเป็นข่าวใหญ่แล้วออกมาจดทะเบียนให้ถูกต้องในเมื่อผิดแล้วก็พร้อมรับพร้อมแก้ไขในวันนี้เราจดถูกต้องแล้วเราก็กล้าพูดได้เต็มปากนะคะว่าธุรกิจเราถูกต้องสามารถตรวจสอบได้เราทำอย่างโปร่งใสแล้วไม่ต้องกลัวต้องคอยหลบซ่อนๆไม่รู้ว่าจะเลิกกิจการเมื่อไหร่จะล้มเมื่อไหร่เรารู้แน่นอนว่าใครเป็นเจ้าของบริษัทใครเป็น MD ก็คุณเจมส์เรืองศักดิ์ก็คนทั่วๆไปก็สามารถทราบอยู่แล้วว่าคุณเจมส์คือใครคุณฟิล์มเป็นใครตรวจสอบมีที่อยู่มียืนยันตัวตนได้แน่นอนมันย่อมดีกว่าไปทำงานกับบริษัทที่เราไม่รู้จักชื่อเจ้าของเสียงเรียงนามของประธานคณะกรรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเรานี่บริษัทที่ว่าพร้อมทุกอย่างแล้วค่ะตอนนี้เหลือรอบริการเลือกe-moneyผ่านแล้วเราถึงจะได้ใช้บริการe-moneyนะคะตอนนี้ก็เราใช้ระบบเรียกง่ายๆว่าเป็นระบบขายตรงไปก่อนแต่ว่าต่อไปอนาคตมันก็ต้องมาแน่ๆเพราะว่าเทคโนโลยีไร้เงินสดตอนนี้ก็กำลังมีหลายแบรนด์หลายอย่างที่เริ่มนำเข้ามาใช้แล้วคือมันก็ต้องรอเวลานิดนึงสำหรับการแก้ไขปรับปรุงให้ถูกต้องตามกฎหมายเรามีความเชื่อ
เรามีสถานที่ทำเงินอีกกระเป๋าหนึ่งเราควรจะรีบคว้าไว้นะคะโอกาสเริ่มต้นง่ายๆแค่ 2,750 บาทต่อชุดสมัครแพ็กเกจบอลสตาร์ก็สมัคร 2,750 แล้วก็ได้อาหารเสริมได้อะไรแล้วแต่เราจะเลือกอะค่ะเสร็จแล้วเราก็สามารถทำธุรกิจได้เพียงแต่เราไปแนะนำสมาชิกใช้ดีบอกต่อเราก็จะได้ใช้เงินปันผลของส่วนต่างกำไรตัวนั้นนะคะมาใช้จ่ายให้เงินปันผลเราซึ่งสามารถทำได้ถึงหลักล้านเลยนะคะถ้าคุณตั้งใจจริงแต่เบื้องต้นเราจะไม่พูดถึงเงินหลักล้านกันเราเพิ่งเริ่มทำเราพูดถึงหลักพันก่อนแล้วกันค่ะใน 2-3 เดือนเนี้ยคุณได้แน่ๆเงินหลักพันถ้าคุณลงมือทำนะคะอะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเขาโฆษณาว่าได้แต่คุณไปทำแล้วคุณบอกว่าไม่ได้อันนั้นต้องดูนิดนึงถ้าคุณลงมือทำแล้วไม่ได้เรามาคุยกันอีกทีนึงหาแนวทางปรับปรุงเปลี่ยนแปลงว่าเราจะเดินทางไปแนวไหนไปทางไหนดีเพื่อเราจะได้ทำได้อะค่ะคือเราอยากให้ทีมเรางานโตทั้งทีมเรามีระบบช่วยอยู่แล้วมีโค้ชเก่งๆอีกหลายๆคนที่ไม่ใช่มีแค่กี้คนเดียวเราทำงานกันเป็นทีมมีโค้ชเก่งๆคอยสอนงานอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วเรามาทำงานด้วยกันมาสร้างธุรกิจในมือเราด้วยกันวันนี้เริ่มต้นนะเดี๋ยวนี้ตัดสินใจเดี๋ยวนี้แล้วคุณจะได้อยู่เริ่มต้นทำธุรกิจก่อนคุณก็มีโอกาสก่อนคุณโตก่อนตอนนี้มันยังเรียกว่าเป็นธุรกิจใหม่ที่คุณมีโอกาสที่จะโตขึ้นไปกว่านี้ได้อีกเยอะแยะเลยค่ะอย่าลืมมาสมัครกันนะคะสนใจติดต่อเบอร์โทรกี้ได้ตามด้านล่างเลยนะคะขอบคุณค่ะ